สวัสดีครับ EP นี้เรามาคุยกันเรื่อง14บทเรียนราคาแพงที่ยิ่งรู้ตอนอายุน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับในการเดินทางของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปีที่เราอายุยังน้อยนะครับมันจะมีบทเรียนมากมายที่มันหล่อหลอมตัวตนของเราให้เราเป็นเราแล้วก็มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเราแล้วนำทางเราสู่เส้นทางสู่ความหวังและก็ความสำเร็จในอนาคตของเราตลอดชีวิตเลยนะครับแม้ว่าบทเรียนบางบทเราจะได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงของเราเองแต่ว่าบทเรียนบางบทเราก็บังเอิญไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองตั้งแต่เราอายุยังน้อยคือเราไม่ได้พบกับมันนะครับหรือไม่เราก็ได้พบกับมันแต่ว่าเรามองข้ามมันไปเพราะว่าความที่เราไม่ได้เข้าใจชีวิตมากนักเลยทำให้เราไม่ได้สนใจมันทั้งที่มันเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมากแล้วก็ส่งผลต่อชีวิตที่เหลือของเราทั้งชีวิตเลยนะครับแต่สิ่งที่น่าเศร้าอย่างมากในชีวิตของคนจำนวนมากก็คือเรามารู้เอาภายหลังตอนเราอายุมากๆแล้วและหลายๆสิ่งก็ได้ผ่านไปแล้วเราพลาดบางสิ่งบางอย่างที่กลับไปแก้ไขไม่ได้อีกแล้วด้วยความเสียดายเมื่อเรามารู้ในภายหลังนะครับจริงอยู่ที่ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดหรือว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่เราได้เรียนรู้และคิดว่าดีในตอนที่เราอายุมากแล้วนะครับแต่ความเป็นจริงก็คือบทเรียนชีวิตหลายบทคนที่โชคดีพอที่จะได้เรียนรู้มันตั้งแต่อายุน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือว่าเรียนรู้ผ่านบทเรียนที่คนอื่นสอนหรือได้อ่านได้ฟังจะถือว่าโชคดีมากกว่าคนอื่นๆอีกมากมายที่ได้รู้มันช้าไปนะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นบทเรียนชีวิตที่ทรงพลังแล้วก็มีคุณค่าที่คุณยิ่งรู้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ชีวิตของคุณมีความดีงามและก็มีความสุขมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นเท่านั้นนะครับข้อ1ยิ่งคุณพูดน้อยลงคำพูดของคุณก็จะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นครับในเรื่องของการสื่อสารนะครับความกระชับชัดเจนนั้นเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณได้เรียนรู้ตั้งแต่อายุยังน้อยบทเรียนชีวิตข้อนี้อิงกับแนวคิดที่ว่ายิ่งคำพูดของคุณกระชับและรอบคอบมากขึ้นเท่าไหร่มันก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อคนอื่นมากขึ้นเท่านั้นนะครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ถ้าคุณพูดน้อยลงแต่ใช้วิจารณญาณมากขึ้นคุณเรียนรู้ที่จะเลือกคำพูดอย่างชาญฉลาดทำให้แต่ละประโยคมีความหมายและผ่านการไตร่ตรองมากขึ้นวิธีนี้จะช่วยให้ผู้คนรับรู้ถึงวุฒิภาวะและความรอบคอบของคุณนะครับยิ่งไปกว่านั้นการพูดให้กระชับแล้วก็ตรงประเด็นจะทำให้คนอื่นเข้าใจคุณได้ดีขึ้นเพราะว่าพวกเขาจะใส่ใจคำพูดและความรู้สึกของคุณมากขึ้นนะครับการเข้าใจถึงคุณค่าของการยับยั้งชั่งใจก่อนที่จะพูดถือเป็นบทเรียนที่ล้ำค่ามากนะครับทำให้การโต้ตอบของคุณที่มีกับคนอื่นและก็สังคมในวงกว้างมีความสำคัญและก็มีความหมายมากขึ้นต่อตัวคุณเองนะครับข้อ2อย่าเอาทุกอย่างเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่ทุกคนที่คิดถึงคุณมากเท่ากับที่คุณคิดถึงตัวเองนะครับในบทเรียนชีวิตบทนี้จะเน้นถึงความสำคัญของการไม่เก็บทุกความคิดเห็นหรือว่าสิ่งที่คนอื่นทำเอามาคิดว่าเป็นเรื่องของตัวเราเองนะครับคนจำนวนมากโดยเฉพาะคนที่ยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อยแล้วก็ยังมีความคิดแบบเด็กๆอยู่ยังมีวุฒิภาวะน้อยนะครับมักจะคิดว่าคนอื่นสนใจหรือว่าประเมินคุณค่าของสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคนส่วนใหญ่หมกมุ่นอยู่กับชีวิตและก็ความกังวลของพวกเขาเองพวกเขาไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับตัวคุณมากเท่าที่คุณคิดนะครับถ้าคุณเข้าใจเสียตั้งแต่ช่วงแรกๆของชีวิตว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่คนอื่นทำจะเกี่ยวกับคุณคนหนุ่มสาวก็สามารถที่จะเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองในทางที่ดีต่อคุณภาพชีวิตและมีความสุขจากใจที่สงบและก็มั่นคงได้นะครับการรู้ความจริงข้อนี้ช่วยลดความเครียดจากการคิดว่าตัวเองถูกจับจ้องมองให้ความสนใจหรือว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ลับหลังและทำให้คุณมองสถานการณ์อย่างเป็นกลางมากขึ้นนะครับการฝึกมุมมองแบบนี้จะทำให้คุณใช้ชีวิตในหมู่คนได้อย่างมั่นใจมากขึ้นและมีความเครียดน้อยลงจากการที่รู้สึกว่าตัวเองต้องทำตัวให้คนอื่นพอใจอยู่ตลอดเวลามันนำไปสู่ทัศนคติต่อชีวิตแบบที่สบายๆมากขึ้นกล้าทำอย่างที่ตัวเองอยากจะทำมากขึ้นกล้าไล่ตามความฝันของตัวเองมากขึ้นและเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับข้อ3เมื่อคุณเน้นมองไปที่ปัญหาคุณจะมีปัญหามากขึ้นครับการเพ่งความสนใจไปที่ปัญหามากเกินไปโดยเฉพาะในวัยที่ยังเด็กหรือว่ายังเป็นหนุ่มสาวมากๆนะครับมันสามารถนำไปสู่กรอบความคิดแบบเชิงลบที่ทำให้เกิดความรู้สึกหนักหน่วงแล้วก็ยากลำบากที่จะทำอะไรบทเรียนนี้สอนว่าการหมกมุ่นคิดถึงปัญหาต่างๆมันมักจะขยายปัญหานั้นให้ใหญ่ขึ้นหรือว่ามากขึ้นนะครับมันทำให้เกิดวงจรของการคิดลบและความเครียดในทางกลับกันมันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อายุน้อยหรือว่ายังเป็นหนุ่มสาวนะครับที่จะรับรู้ปัญหาแต่ว่าอย่าปล่อยให้มันมาครอบงำความคิดหรือการกระทำของตัวเองนะครับการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนจากการเน้นตัวปัญหาไปสู่การหาวิธีแก้ปัญหาแล้วก็ลงมือแก้นะครับมันจะปลูกฝังกรอบความคิดเชิงรุกแล้วก็เชิงบวกนะครับ
บทเรียนนี้ทำให้เกิดความสามารถในการแก้ปัญหาและก็ทำให้เรามีความยืดหยุ่นเพราะว่าจิตใจของเราจะเรียนรู้แล้วก็เคยชินที่จะเห็นความท้าทายเป็นเพียงโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้แทนที่เราจะมองว่ามันเป็นอุปสรรคที่เราไม่มีวันจะผ่านมันไปได้นะครับมันเป็นบทเรียนอันมีค่าในด้านมุมมองและก็พลังของกรอบความคิดที่จะเป็นตัวกำหนดประสบการณ์ชีวิตและก็ผลลัพธ์ชีวิตของตัวเราเองนะครับข้อ4เมื่อคุณเน้นไปที่ความเป็นไปได้คุณจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับต่อเนื่องจากข้อที่แล้วบทเรียนชีวิตข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญในการทำให้เกิดกรอบความคิดแบบเติบโตหรือว่า growth mindset นะครับมันเปิดโอกาสให้คนอายุน้อยสอนให้คุณเน้นที่ความเป็นไปได้มากกว่าคอยที่จะมองหาแต่ข้อจำกัดนะครับมันจะเปิดประตูสู่ประสบการณ์ใหม่ๆการเรียนรู้และการเติบโตของคุณเมื่อคุณฝึกการมองให้เห็นสิ่งที่สามารถทำได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆแทนที่จะฝึกตัวเองให้เน้นมองหาสิ่งที่ไม่สามารถทำได้หรือว่าหาเหตุผลที่อะไรๆจะเป็นไปไม่ได้คุณก็จะสร้างความคิดเชิงบวกที่จะพาคุณไปสู่การคว้าโอกาสการเปลี่ยนกรอบความคิดแบบนี้มันช่วยบ่มความคิดสร้างสรรค์และความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆโดยการเน้นไปที่การมองว่าอะไรจะเป็นไปได้ด้วยวิธีไหนบ้างจิตใจของคนหนุ่มสาวหรือว่าคนอายุน้อยก็มีแนวโน้มที่จะกล้ารับความเสี่ยงที่คำนวณไว้แล้วเป็นอย่างดีได้มากขึ้นกล้าที่จะหาแนวคิดใหม่ๆและค้นพบโอกาสที่มากขึ้นสำหรับความสำเร็จและการเติมเต็มในชีวิตได้เร็วกว่าคนอายุเท่าๆกันโดยเฉลี่ยนะครับข้อ5ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจ็บปวดแค่ไหนสักวันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับไปและคุณจะรู้แจ้งว่าการต่อสู้ของคุณได้เปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับบทเรียนนี้บอกถึงคุณค่าของความมานะอุตสาหะและก็ความยืดหยุ่นปรับตัวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ยากและก็ท้าทายนะครับคนหนุ่มสาวนั้นมักจะเผชิญกับเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นด้านลบอย่างมากมายแต่ประสบการณ์ที่คุณพบทุกอย่างมีส่วนสำคัญในการพัฒนาตัวเองได้มุมมองนี้จะสอนคุณว่าความเจ็บปวดและการดิ้นรนไม่ได้เป็นแค่อุปสรรคของชีวิตแต่มันยังเป็นตัวเร่งการเติบโตและการค้นพบตัวเองอีกด้วยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปความท้าทายที่เราพบมีส่วนช่วยในการสร้างความเข้มแข็งสติปัญญาและก็เพิ่มความฉลาดเฉลียวในการแก้ปัญหาที่จะเข้ามาอีกในวันข้างหน้าการรู้และเข้าใจว่าประสบการณ์ที่ยากลำบากเป็นหนทางที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองด้านบวกมันสามารถที่จะเสริมพลังให้กับคนอายุน้อยๆได้มันจะกระตุ้นให้พวกเขาเผชิญกับความยากลำบากด้วยความกล้าหาญและรู้สึกมีความหวังเสมอโดยรู้ว่าการดิ้นรนในปัจจุบันนี้กำลังหล่อหลอมพวกเขาให้แข็งแกร่งขึ้นและมีความสามารถมากขึ้นใครที่เข้าใจบทเรียนชีวิตข้อนี้อย่างลึกซึ้งตั้งแต่อายุน้อยๆจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีทัศนคติเชิงบวกต่อความไม่แน่นอนของชีวิตจะได้เปรียบคนทั่วไปเป็นอย่างมากนะครับข้อ6อย่ากลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆเพราะว่าชีวิตจะน่าเบื่อเมื่อคุณอยู่ในขอบเขตของสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วและคุณทำในสิ่งที่ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเพิ่มเติมอีกในชีวิตนะครับบทเรียนชีวิตบทนี้เป็นการเรียกร้องให้คุณเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆและก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายหรือว่าคอมฟอร์ทโซนของคุณนะครับซึ่งมันมีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับคนหนุ่มสาวบทเรียนนี้สอนว่าการค้นหาและการทดลองถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโตและก็ทำให้ชีวิตน่าสนใจการยึดติดอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคยอาจจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นการจำกัดประสบการณ์และก็ศักยภาพที่ตัวคุณเองจะได้เรียนรู้การลองสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกใหม่ๆวิชาใหม่ๆหรือการพบปะผู้คนใหม่ๆจะนำไปสู่การค้นพบการหลงไหลใหม่ๆพรสวรรค์ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีและมุมมองใหม่ๆวิธีคิดแบบนี้ช่วยให้คนอายุน้อยมีความสามารถในการปรับตัวความยืดหยุ่นและก็มีความคิดสร้างสรรค์ทำให้พวกเขามีความพร้อมมากขึ้นในการรับมือกับความท้าทายที่หลากหลายของชีวิตในช่วงต่อๆไปและก็ผ่านมันไปได้อย่างสบายๆนะครับข้อ7บางครั้งคุณจะไม่มีวันรู้ถึงคุณค่าของช่วงเวลาหนึ่งๆจนกว่ามันจะกลายเป็นความทรงจำของคุณนะครับบทเรียนข้อนี้สำคัญมากความเข้าใจลึกซึ้งข้อนี้มันสอนคุณค่าของการมีความสุขและความซาบซึ้งกับเวลาปัจจุบันของคุณซึ่งเป็นบทเรียนที่คนอายุน้อยควรจะทำความเข้าใจให้มากเป็นพิเศษนะครับบ่อยครั้งสำหรับคนที่อายุน้อยที่ความสำคัญของประสบการณ์หรือว่าช่วงเวลาหนึ่งๆจะไม่เกิดขึ้นในความรู้สึกในตอนนั้นจนกว่ามันจะผ่านไปและกลายเป็นความทรงจำเมื่อคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะรู้สึกโหยหาและก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วคุณจะรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้คิดจะให้ความสำคัญหรือว่าดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นเสียตั้งแต่ตอนนั้นถ้ารู้และเข้าใจบทเรียนข้อนี้อย่างลึกซึ้งตั้งแต่คุณอายุน้อยๆคุณจะอยู่กับช่วงปัจจุบันของคุณชื่นชมความสุขเล็กๆน้อยๆและมองหาความหมายในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาปัจจุบันของคุณนะครับการเข้าใจสิ่งนี้จะนำคุณไปสู่ความซาบซึ้งในการเดินทางของชีวิตมากขึ้นทำให้คุณใช้ชีวิตแบบรู้สึกขอบคุณชีวิตของตัวเองมากขึ้นมันทำหน้าที่เป็นสิ่งที่เตือนใจว่าแม้แต่ช่วงเวลาธรรมดา
ก็มีความสำคัญเป็นพิเศษเมื่อคุณมองย้อนกลับไปดังนั้นคุณจะได้เปรียบคนอื่นอย่างมากถ้าคุณรู้และคุณใช้ชีวิตให้มีความสุขกับปัจจุบันเสียตั้งแต่วันนี้นะครับข้อ 8 เมื่อคุณเริ่มจดบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิตคุณจะมองเห็นสิ่งที่คุณขาดไปน้อยลงนะครับหลักการนี้สอนถึงพลังแห่งความรู้สึกขอบคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับจิตใจของคนอายุน้อยๆเมื่อคนแต่ละคนให้ความสำคัญกับแง่มุมต่างๆของชีวิตที่พวกเขารู้สึกขอบคุณว่ามีอะไรดีๆอยู่ในชีวิตบ้างพวกเขาก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับข้อบกพร่องหรือว่าสิ่งที่พวกเขาไม่มีน้อยลงโดยธรรมชาตินะครับการเปลี่ยนโฟกัสนี้สามารถที่จะยกระดับทัศนคติต่อชีวิตโดยรวมของคนคนหนึ่งได้เป็นอย่างมากสำหรับคนหนุ่มสาวการสร้างนิสัยรู้สึกขอบคุณก็สามารถนำไปสู่การคิดบวกความสุขและสภาพจิตใจที่พอใจในชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะครับมันจะกระตุ้นให้พวกเขาเห็นคุณค่าของเวลาปัจจุบันและสิ่งที่พวกเขามีแทนที่จะเป็นทุกข์กับสิ่งที่ขาดหายไปหรือว่าสิ่งที่พวกเขายังไม่มีนะครับมุมมองเชิงบวกพวกนี้มีความสำคัญต่อสุขภาพจิตทำให้มีความยืดหยุ่นและก็มีความรู้สึกสมหวังในชีวิตของตัวเองมากขึ้นมันเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่หากว่าคุณรู้ตั้งแต่อายุน้อยๆก็จะมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นนะครับข้อ 9 ชีวิตคือกระจกสะท้อนความคิดสิ่งที่คุณเป็นอยู่คือภาพสะท้อนของความคิดคุณเสมอนะครับบทเรียนเชิงเปรียบเทียบนี้เน้นแนวคิดเรื่องการทำนายอนาคตของตัวเองและผลกระทบของกรอบความคิดที่มีต่อประสบการณ์ชีวิตของคุณนะครับมันบอกว่าชีวิตคือภาพสะท้อนของความคิดทัศนคติและความเชื่อที่แต่ละคนมีสำหรับคนที่อายุยังน้อยอยู่นั่นหมายความว่าทัศนคติเชิงบวกหรือเชิงลบที่พวกเขามีมันจะมีอิทธิพลอย่างมากต่อประสบการณ์ชีวิตและผลลัพธ์ที่พวกเขาต้องเผชิญกับมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคตนะครับกรอบความคิดเชิงบวกมีแนวโน้มที่จะดึงดูดเรื่องด้านบวกเข้ามาในชีวิตในขณะที่กรอบความคิดเชิงลบกลับให้ผลที่ตรงกันข้ามนะครับการทำความเข้าใจหลักการนี้จะทำให้คนอายุน้อยมีทัศนคติเชิงบวกแล้วก็มองโลกในแง่ดีโดยที่รู้และเข้าใจว่ามุมมองและก็ความคิดของพวกเขาสามารถทำให้เกิดสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็กลายเป็นชีวิตจริงๆของพวกเขาได้ในที่สุดถ้าคุณคิดให้ถูกต้องเสียตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับคุณก็จะกลายเป็นคนอายุมากที่มีความสุขและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนคุณจะเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกในการทำนายอนาคตของตัวเองนะครับข้อ 10 ชีวิตคุณคือส่วนประกอบที่มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ 10% และอีก 90% มาจากปฏิกิริยาที่คุณตอบสนองต่อ 10% นั้นอย่างไรบทเรียนชีวิตนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการสอนคนที่อายุน้อยเกี่ยวกับความสำคัญของความยืดหยุ่นและการตอบสนองต่อความท้าทายของชีวิตนะครับบทเรียนนี้จะชี้ให้เห็นว่าถึงแม้ว่าคนเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้เสมอไปแต่เราสามารถควบคุมวิธีที่เราจะตอบสนองต่อเหตุการณ์เหล่านี้ได้อย่างมีนัยยะสำคัญนะครับบทเรียนนี้มีความสำคัญต่อการสร้างความสามารถในการรับมือกับทุกเหตุการณ์ในชีวิตด้วยความยืดหยุ่นทางอารมณ์และความคิดนะครับคนหนุ่มสาวที่เรียนรู้สิ่งนี้ได้เร็วจะเข้าใจว่าปฏิกิริยาและก็ทัศนคติของพวกเขาเมื่อเผชิญกับความยากลำบากจะมีบทบาทสำคัญมากในการกำหนดว่าชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปข้างหน้ามากกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเสียอีกนะครับความรู้นี้ช่วยให้พวกเขามีความรับผิดชอบต่อวิธีการตอบสนองของตัวเองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันช่วยให้พวกเขาตอบสนองอย่างใจเย็นมีเหตุผลไม่ใจร้อนใจเร็วจนส่งผลเสียต่อชีวิตระยะยาวนะครับข้อ 11 คนคนเดียวที่คุณต้องเผชิญหน้าทุกเช้าก็คือตัวคุณเองบทเรียนนี้เน้นความสำคัญของความรับผิดชอบต่อตัวเองและความซื่อสัตย์โดยเฉพาะกับคนอายุน้อยมันจะมีประโยชน์มากมันสื่อถึงแนวคิดที่ว่าไม่ว่าความคิดเห็นหรือว่าแรงกดดันจากภายนอกจะเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วเราก็ต้องตอบตัวเองสำหรับการกระทำและก็ทางเลือกของเราบทเรียนนี้ทำให้คนเราให้ความสำคัญกับคุณค่าของการไตร่ตรองตัวเองแล้วก็สร้างมาตรฐานชีวิตส่วนตัวของเราสำหรับคนหนุ่มสาวถือเป็นสิ่งเตือนใจให้เลือกสิ่งที่พวกเขาสามารถจะภาคภูมิใจแล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่สอดคล้องกับค่านิยมและก็ความเชื่อของตัวเองนะครับการทำความเข้าใจในบทเรียนนี้ทำให้เกิดความรู้สึกรับผิดชอบต่อตัวเองเคารพตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้ถูกต้องนำทางพวกเขาให้ใช้ชีวิตในลักษณะที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับข้อ 12 ไม่มีอะไรจะรู้สึกดีเท่ากับสิ่งที่คุณทำด้วยใจนะครับบทเรียนลึกซึ้งนี้เน้นถึงคุณค่าที่แท้จริงและความสมหวังที่จะมาจากการกระทำที่ขับเคลื่อนด้วยความหลงไหลและก็ความจริงใจอย่างแท้จริงต่อตัวเองนะครับสำหรับคนอายุน้อยถือเป็นบทเรียนในการทำความเข้าใจความสุขและความพึงพอใจที่เกิดจากการทำกิจกรรมหรือการกระทำที่สะท้อนถึงคุณค่าและก็ความปรารถนาอย่างลึกซึ้งของตัวเองนะครับโดยสอนพวกเขาว่าความสำเร็จที่ขับเคลื่อนโดยปัจจัยภายนอกอย่างเช่นความกดดันจากสังคมความคาดหวังจากคนอื่นหรือว่าการแสวงหารางวัลและคำชื่นชมมันมักจะจืดจางได้ง่ายกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับความพึงพอใจที่พบ
ในความพยายามจากใจจริงบทเรียนนี้สร้างความรู้สึกเป็นของแท้และก็ทำให้คนหนุ่มสาวไล่ตามความสนใจและความหลงไหลที่แท้จริงของตัวเองโดยเน้นว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาจากการกระทำที่กระตุ้นและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาอย่างแท้จริงนะครับข้อ13คุณคือค่าเฉลี่ยของคน5คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดนะครับบทเรียนนี้พูดถึงอิทธิพลที่สำคัญของสังคมรอบตัวคุณที่มีต่อพฤติกรรมทัศนคติและก็การรับรู้ตัวเองของคุณบอกว่าคนแต่ละคนโดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อยได้รับการหล่อหลอมอย่างมากจากคนที่พวกเขาคบหาหรือว่าใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับทัศนคติพฤติกรรมและค่านิยมของเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานและครอบครัวมักจะครอบงำและก็มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการพัฒนาตัวเองของคนแต่ละคนการรู้และเข้าใจบทเรียนข้อนี้มีความสำคัญมากสำหรับคนหนุ่มสาวเพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นให้พวกเขาคิดให้มากและก็คิดให้รอบคอบในการเลือกเพื่อนสนิทแล้วก็เลือกคนที่จะร่วมงานด้วยนะครับการทำความเข้าใจเรื่องนี้อย่างละเอียดจะทำให้พวกเขาเลือกสรรแต่ความสัมพันธ์เชิงบวกและเลือกสรรผู้คนที่มีวิธีคิดที่สอดคล้องกับแรงบันดาลใจแล้วก็ค่านิยมของพวกเขาซึ่งในระยะยาวแล้วมันจะเป็นพลังแฝงด้านบวกต่อการเติบโตแล้วก็อุปนิสัยส่วนตัวของพวกเขาในท้ายที่สุดนะครับข้อ14ศักยภาพของคุณมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการที่คุณรู้จักตัวเองดีแค่ไหนนะครับบทเรียนนี้เน้นถึงความสำคัญของการรู้และเข้าใจตัวเองดีว่าตัวเองมีความสามารถแค่ไหนแสดงให้เห็นว่าความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งรวมถึงรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนแรงจูงใจแล้วก็ค่านิยมของตัวเองนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโตทั้งในด้านส่วนตัวและทางงานอาชีพนะครับสำหรับคนหนุ่มสาวหรือว่าคนอายุยังน้อยนะครับถ้าสามารถฝึกตัวเองให้รู้และเข้าใจตัวเองได้จริงๆก็ถือเป็นขั้นตอนสำคัญของการเปิดเผยศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองช่วยให้สามารถตัดสินใจได้โดยใช้ข้อมูลมากขึ้นตั้งเป้าหมายที่มีโอกาสทำได้จริงแล้วก็ไม่เพ้อฝันเกินไปแล้วก็ใช้ชีวิตไปบนเส้นทางที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของพวกเขานะครับการรู้และเข้าใจถึงความสามารถเฉพาะตัวและรู้ว่าตัวเองนั้นยังต้องปรับปรุงอะไรบ้างจะช่วยให้พวกเขามุ่งความสนใจไปที่ความพยายามได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เอาชนะอุปสรรคได้ดีอีกด้วยนะครับการรู้จักตัวเองนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการปลดล็อกความสามารถอันเต็มเปี่ยมและใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจแล้วก็ชัดเจนตลอดชีวิตใครที่รู้สิ่งนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยๆก็จะรับประกันความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะครับนั่นคือเนื้อหาทั้งหมด14ข้อนะครับสามารถนำไปลองประยุกต์ใช้กันได้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักและหวังดีรวมทั้งร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ